สั่ง iPad mini มานะคะนี่เลย เป็น iPad mini 256 Wi-Fi แบบ Wi-Fi นะคะนี่ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นอ่ะเดี๋ยวนะเราขอแกะของกัน อันนี้เป็น iPad mini 7 นะคะ เราก็เลยซื้อมาพร้อมกับ Apple Pencil Pro นี่เลยเราจะมาแกะกันนะคะเราจะลองมาแกะแบบไม่ฉีกนะคะว่ามันจะได้ไหมเดี๋ยวเขาแกะแบบไม่ฉีกกันอ๋อได้ได้แล้วว้าวอ๋อภาษาไทยกับภาษาอังกฤษมีเครื่องชาร์จแล้วก็สายชาร์จแบบถักนะคะนำมาเปิดกันอ๋อนี่ iPad miniเปิดเครื่องก่อนนะคะฮัลโหลมาแล้ว
เป็นฟิล์มแบบไม่เต็มจอเหรอมันก็จะติดยากหน่อยๆต่อไปเป็นเคสเดี๋ยวนะเปิดดูสิถึงไหนแล้วเป็นอะไรเลยกล้องเขามุมกว้างโฟโต้วิดีโอ HD 10 โอจิ้มตรงนี้ได้เลย 4K จิ้มตรงนี้ได้เลย 1x 2x 1x อ๋อที่สีตรงนี้นะคะเข้าใกล้ได้เหรอเอาไปหมดเลยเพิ่งรู้มันเข้าใกล้ได้ตรงนี้นี่คือแบบใกล้มากใกล้จนเห็นรากเนี่ยเห็นเป็นหยดน้ำเห็นไหม เนี่ยก็ใกล้โอเคเลยโอ้บอกทุกคนคะและสิ่งที่เราอยากรู้มากที่สุดว่ามันจะทำได้หรือเปล่าก็คือมันจะเชื่อมกับคีย์บอร์ดเราได้ไหมคือคีย์บอร์ดอันนี้เราซื้อมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ตอนนู่น ตอนที่มีโน้ตบุ๊กตอนที่ใช้โน้ตบุ๊กอยู่แล้วตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วลองเอามาใช้ดู